สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหลังตัวกลางและกองกลางตัวรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลและเป็นตำนานคนหนึ่งที่ดีที่สุดของทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคือมาเชล เดซายีเกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน ปีค.ศ. 1968 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 55 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ มาเชล เดซายีมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 185 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศกาน่า จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของมาเชล เดซายีกันดีกว่านะครับมาเชล เดซายีเขาจะรับหน้าที่เป็นตำแหน่งกองหลังตัวกลางและกองกลางตัวรับเป็นหลักซึ่งมาเชล เดซายีเขาเป็นที่รู้จักในแบบนักเตะที่มีความแข็งแกร่งและมีสไตล์การเล่นที่เข้าปะทะอย่างหนักหน่วงโดยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถที่รวดเร็วขยันแข็งแรงเหนียวแน่นทรงพลังและเก่งลูกกลางอากาศซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกมคาดการเกมลุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามและสกัดบอลจากคู่แข่งในพื้นที่อันตรายได้ดีซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการครองบอลที่ดีในระดับหนึ่งโดยมาเชล เดซายีนะครับยังมีวิธีการเล่นเกมลับในแบบฉบับของเขาอยู่ซึ่งวิธีการเล่นในแบบฉบับของเขานะครับนั่นคือเขาเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อในด้านความเป็นผู้นำสูงและด้วยความเป็นผู้นำของเขานะครับเขาจะเป็นนักเตะที่ชื่นชอบควบคุมหรือสั่งการจัดระเบียบในการเล่นป้องกันพื้นที่เกมลับของทีมอยู่ตลอดเวลาในพื้นที่ของสนามและซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับมาเชล เดซายีในช่วงที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางและกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกในช่วงนั้นเลยต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของมาเชล เดซายีต่อนะครับมาเชล เดซายีเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1986ในช่วงอายุวัย 18 ปี โดยมาเชล เดซายีเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนองสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสซึ่งมาเชล เดซายีเขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสรนองที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่โดยเขาใช้เวลาได้ไม่นานในการขึ้นสู่เป็นผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของนองในช่วงเวลานั้นและซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรนองได้อย่างยาวนานจนในช่วงปีค.ศ. 1992มาเชล เดซายีเขาได้มองหาความท้าทายใหม่ๆในระดับสโมสรโดยเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรนองได้6ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง178นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีค.ศ. 1992มาเชล เดซายีเขาได้ย้ายจากสโมสรนองเข้าสู่สโมสรมาร์เซย์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสในช่วงเวลานั้นโดยในช่วงแรกของมาเชล เดซายีกับมาร์เซย์นะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีไม่นำซ้ำนะครับมาเชล เดซายีเขายังมีส่วนสำคัญในการพามาร์เซย์ครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการพาสโมสรคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาทันทีซึ่งหลังจากนั้นในช่วงฤดูกาลที่2ของเขากับมาร์เซย์นะครับเขาอยู่ลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์ได้แค่ครึ่งฤดูกาลเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรมาร์เซย์ได้แค่1ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง
60 นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงเดือนมกราคมปีค.ศ. 1994 มาเชลเดซยีเขาได้ย้ายจากสโมสรมาร์เซย์เข้าสู่สโมสร AC มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีโดยในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกของมาเชลเดซยีกับ AC มิลานนะครับเขาได้เข้ามาสู่ทีม AC มิลานในฐานะผู้เล่นชุดหลักชุดแรกของสโมสรในช่วงนั้นโดยเขายังมีส่วนร่วมในการพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกกันโชเซเรียและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้ในครึ่งฤดูกาลแรกของเขาทันทีซึ่งมาเชลเดซยีนะครับเขายังสร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นผู้เล่นคนแรกที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลติดต่อกันกับสโมสรที่ต่างกันในช่วงเวลานั้นและซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสร AC มิลานได้อย่างยาวนานโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่มาเชลเดซยีลงรับใช้สโมสร AC มิลานนะครับมาเชลเดซยีพาสโมสร AC มิลานคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้2ฤดูกาลและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปได้อีก1ฤดูกาลซึ่งมาเชลเดซยีเขายังพาสโมสรคว้ายูโรเปียนซูเปอร์คัพและซูเปอร์โคปาอิตาเลียอีกอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้ AC มิลานได้ถึง4ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง186นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่มาเชลเดซยีพาสโมสร AC มิลานครอบครองแชมป์มากมายและลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเขาก็ได้คิดมองหาความท้าทายอีกครั้งโดยในช่วงปีค.ศ. 1998มาเชลเดซยีเขาได้ย้ายจากสโมสร AC มิลานเข้าสู่สโมสรเชลซีสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นย้ำนะครับว่าในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันสโมสรแห่งนี้ได้กลายเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงแรกของมาเชลเดซยีกับเชลซีนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งมาเชลเดซยีนะครับยังมีส่วนร่วมในการพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันทีโดยในช่วงที่มาเชลเดซยีเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเชลซีในช่วงนั้นนะครับนั่นคือในช่วงปีค.ศ. 2000ในฤดูกาลที่3ของมาเชลเดซยีกับเชลซีเขาได้โชว์ความเป็นผู้นำในทีมและโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างเสมอมาตั้งแต่เขาย้ายเข้าสู่สโมสรมาเชลเดซยีเขาจึงได้รับความไว้ใจในการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมและเป็นผู้นำสโมสรคนต่อไปในช่วงนั้นโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่มาเชลเดซยีลงรับใช้สโมสรเชลซีนะครับมาเชลเดซยีพาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์อย่างยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปและ FA คัพและ FA Community Shield แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรเชลซีได้ถึง6ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง222นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2004มาเชลเดซยีเขาได้ย้ายจากสโมสรเชลซีเข้าสู่สโมสรอัลกาลาฟาสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศกาตาร์โดยเขาได้อยู่รับใช้อัลกาลาฟาได้1ฤดูกาลและได้พาอัลกาลาฟาคว้ากาตาร์สตาร์ลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศกาตาร์ได้1รายการและหลังจากนั้นเขาได้ย้ายสโมสรอีกครั้งซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2005มาเชลเดซยีเขาได้ย้ายจากสโมสรอัลกาลาฟาเข้าสู่สโมสรกาตาร์ SC
สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศกาตาร์โดยเขาได้อยู่รับใช้กาตาร์ SC ได้อีก1ฤดูกาลและในช่วงท้ายฤดูกาลมาเชลเดซยีก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีคริสตศักราช 2006 ซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง681 นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้สโมสรได้ถึง20 ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของมาเชลเดซยีต่อนะครับมาเชลเดซยีในนามทีมชาตินะครับมาเชลเดซยีลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งตามจริงแล้วนะครับอย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่ามาเชลเดซยีเขาเกิดในประเทศกาน่าแต่ในช่วงเมื่อเดซยีเขายังเป็นเด็กเล็กอยู่ครอบครัวของเขาได้ย้ายตั้งถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสโดยในช่วงนั้นเขาอายุได้เพียง4 ปีเท่านั้นซึ่งด้วยสาเหตุนี้นะครับมาเชลเดซยีเขาสามารถเล่นได้ทั้งทีมชาติกาน่าและทีมชาติฝรั่งเศสและเจ้าตัวได้เลือกลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสไปในท้ายที่สุดโดยมาเชลเดซยีเขาเปิดตัวในทีมชาติฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช 1993 ในช่วงอายุวัย 25 ปี โดยมาเชลเดซยีในนามทีมชาตินะครับมาเชลเดซยีเขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรับของทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงยุคนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติและเขายังได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาและพาทีมชาติคว้าแชมป์ในระดับทีมชาติได้อย่างมากมายโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่มาเชลเดซยีลงรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับนั่นคือการพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 1998 และฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 2000 ได้อย่างละ1 รายการซึ่งมาเชลเดซยีเขายังพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปีคริสตศักราช 2001 และ 2003 ได้อีก2 รายการซึ่งมาเชลเดซยียังเป็นนักเตะที่ลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 6 ของทีมชาติโดยลงเล่นในนามทีมชาติมากถึง116 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมและหลังจากนั้นเขาลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง12 ฤดูกาลโดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2004 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของมาเชลเดซยีสุดยอดตำนานกองหลังตัวกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลและเป็นตำนานคนหนึ่งที่ดีที่สุดของทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ